Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 12, the finale of 23.5. So, I'm fresh off of the penultimate episode, having watched these back to back. Last episode we had the breakup between Ongsa and Sun. Sun dumped Ongsa, and she was very upset. She was going around the school doing all kinds of wild stuff. She needed to chill out. She was messaging her for 700 times online. And what Sun really wanted was just an apology that also included why Sun was mad, which was because she felt like, she felt like Ongsa wasn't in love with her to the same amount as Sun was in love with Ongsa. And what she really wanted was, hey, I want you to love me the same amount, and that means, etc. Putting yourself at risk, sacrificing, etc. Not necessarily invalid emotions, but I also think that there was a level of, hey, well, first of all, she sacrificing yourself and changing yourself completely for love is not love. That's just obsession. So her dad kind of explained that to her, and she was able to acknowledge that and recontextualize that, and then apologize to Ongsa as well for that kind of expectation, and then make a choice for herself. But she wasn't wrong that Ongsa did have a tendency to mind what other people thought first before what she wants, as well as what Ongsa wanted. So Ongsa apologized for that, and the two reconciled. But now we're at the conundrum of, hey, Sun is now going to take this study abroad program, and so she's going to be gone for a year to a place where Ongsa can't easily visit her. So what does that mean for Ongsa? What does that mean for their relationship? Okay. All right, let's jump into the final episode. All right, we're here. We're at the end, y'all. The end of the road. ซันฟังเรานะไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนความสัมพันธ์ของเราจะไม่ห่างไปไหนแน่นอนมันจะยังคงเป็นแบบนี้แต่ต่อให้ซันไปอยู่นอกโลกเราก็จะหาวิธีติดต่อซันให้ได้และไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนอะเราสัญญาองศาเป็นแบบนี้แล้วเท่จังชมแบบนี้เราก็เขินนะขอบคุณนะองศาอยู่ๆก็เพลิดไปรักเธอแบบไม่ตั้งใจเธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันแพ้ความน่ารักเธอกี่ครั้งอยากให้อย่าไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธออยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนเธอเหมือนมาล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตายที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหวอาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอที่คง I'm gonna miss this show, y'all. I had a good time with it. Wasn't perfect, but I've had a good time watching it.
Promise me, son. หนังสือที่กูยืมพวกมึงไปอ่ะกูกลับไปหาที่บ้านแล้วกูหาไม่เจอว่ะ กูว่าแล้ว เดี๋ยวไว้กูซื้อคืนนะ ซื้อไหมาให้กูด้วย กูยังไม่ได้ซื้อ โอ้โหสองคนนี้ ไอ้ลูน่าแหม พอมีความรักก็เนี่ย เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ ทำไงได้ ก็คนมันข้างรักอะแต่ทุกคนก็เป็นเหมือนกันปะวะ ไม่จริงอ่ะ น้องเอลินเขาก็ทำตัวปกติ มีแต่มึงนั่นแหละ ที่ทำ no, ตัว she's เกาะแกะ very น้องเขาอยู่ different. ได้ กูเห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะ โอ้โห 'Cause your love failed? ตอนที่มึงเก๊กหล่อเป็นวันอ่ะ พวกกูอะก็หมั่นไส้มึงแบบนี้แหละ พูดถูกใจอะ Let him know, Mawen. Let him แต่เจริญ know. คนดีของพี่ต้นเนี่ย ก็คงจะไม่หมั่นไส้พี่หรอกนะคะ หนูไม่รู้สึกแบบนั้นหรอกค่ะพี่ต้น โอ้ยโอ้แสนดีสุด แล้วหนูก็ไม่ได้รู้สึกรักพี่ต้นด้วยค่ะ หนูไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าชีวิตมึงจะเจออะไรแบบเนี้ยมึงเจอมวยถูกคู่อะไรต้น ๆ จ้าจ้า เก่งมากน้องเจริญ Yeah, reject him to the ผมว่า very พี่ end. ต้นกลับไปเป็นของทุกคนดีกว่าครับ อย่าไปเป็นของเจริญคนเดียวเลย มันชอบพี่แบบนั้นอะ ใช่ค่ะ เอ้ย แล้วสรุป ไอ้มาวิน กับน้องตินนี่ยังไงล่ะจ๊ะ ยังไงอะยังไงเอาดิ ก็เอ้ยทุกคนดูนู่นนี่ โอ้โห Distract จับ them. มือกันมาเลยนะ ยังไงคู่เนี้ย We ain't ready to talk about that. ไม่อัปเดตเพื่อนเลยนะองศา Let's say it's undefined. เราสองคนกลับมาคบกันแล้วค่ะ เอาเรื่องว่ะองศา มนุษย์ญาติง้อสำเร็จสักที ง้อแต่แรกก็จบแล้ว ทำตัวเพี้ยนอยู่ได้ โอ้ ก็คนมันไม่รู้อ่ะ ไม่เคยทะเลาะกับแฟนนี่นา ก็องศาซื่อบื้ออะ ว่าเราอีกแล้วนะ แต่เป็นคนซื่อบื้อที่น่ารักที่สุดในโลกเลย โลกเอียงอีกแล้ว สรุป มึง ไอ้มาวิน Like, don't distract กับ us. น้องตินเนี่ย Hilarious. ยังไงกันฮะ It's undefined. นั่นดี Or did they start dating in between episodes? โอเคกันนะ โอเค นี่คือคบกันแล้วเหรอ คือพี่มาวินบอกผมว่าช่วงนี้ขอโฟกัสเรื่องมหาลัยก่อนอะเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลัง ตอนเนี้ยหน้าที่สำคัญของพวกเราม .6 ก็คืออ่านหนังสือเข้ามหาลัย Yeah, they're หลังจากเนี้ย juniors. Okay, พวกพี่ก็ I'm จะ not น้องๆน้อย incorrect. ลงแล้วนะ ต้องไปอ่านหนังสือสอบอ่ะ คงได้เจอน้องๆน้อยลง แต่ก็ชอบมาติวที่บ้านอยู่ดี Right? อยู่กับเพื่อนไม่เห็นเป็นงี้เลยไปกินข้าวดีกว่า เบื่อ All right. คุณไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเหรอ เปลี่ยนที่อเมริกาเหรอ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเราจะสอบได้ไหมอ่ะ แต่เรามั่นใจนะ Yeah, that's true. She's, ว่าฉันต้องทำได้ yeah, แน่ she might get rejected. ผมก็สอบได้อยู่แล้ว That'd be something. ติดแน่นอน เดี๋ยวเจริญไปขอพรหลวงปู่ให้นะ อย่างนี้ก็ไม่ได้เจอซัน1 ปีเลยอะดิ พวกเราคงคิดถึงแกแย่ ใช่ รู้สึกเศร้า งั้นเรามาทำคลิปเก็บความทรงจำม .4 ทับ6ให้สั่นกันปะ เอาสิ เอาสิ ซันจะได้เก็บไว้ดูตอนคิดถึงเพื่อนๆไง เป็นความคิดที่ดีนะ งั้นเดี๋ยวเรากับเจริญอะจะตามเก็บทุกโมเมนต์ของซันในช่วงนี้ All right. ต้องทุกโมเมนต์เลยเหรอ Every moment โดยเฉพาะ romantic moment Of course. ไม่กินเหรอคำหนึ่งจะได้มีแรงทำงานบ้าน บทนี้สิ ถ้าซันได้ทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา
แบบนี้ชมรมดาราศาสตร์ก็จะขาดคน แล้วชมรมจะถูกยุบไหมคะคุณนิดา ซันแค่ไปเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ย้ายโรงเรียนนะคะ ครูแบมแบม Yeah, ซั so นยังเป็นเด็กของ technically เอสตา she's still in the ค่ะ club. ชื่อก็อยู่ในชมรมดาราศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ ค่อยโล่งใจไปหน่อยนะคะหนูสองคนทำอะไรอะจ๊ะ อ๋อพอดีผมกำลังเก็บฟุตเทจครับ พูดอะไรนะคะ footage เด็กๆกำลังถ่ายวิดีโอนะคะ เขาเก็บภาพความทรงจำของเพื่อนในห้องไว้ให้ซันนะคะครูแบมแบม ใช่ค่ะ One last พวกหนู episode กำลั of งถ่ายชีวิต just ประจำวัน wall ของ to ซัน wall กับเพื่อน sound ๆอยู่ effects, ค่ะ y'all.นี่น้องทำอะไรเนี่ย ก็จะได้มีเอเลี่ยนอยู่ในกล้องไง เอลินชอบเข้ากล้องเหรอ เปล่า ก็เอเลี่ยนอยู่คนละห้องกับมนุษย์ซัน มนุษย์ซัน Yeah, จะเจ so อเอ this เลี่ยน is ได้แค่ the ที่ห้อง only ชมรม time she can be in the video. Got it. เผื่อมนุษย์ซันจะได้ไม่ลืมเอเลี่ยนตัวนี้ เอลินไม่ใช่เอเลี่ยน แต่ว่าเอลินคือเพื่อนของทุกคนนะ This is so wholesome. It's a lot. It's warming the cockles of this cold heart. All right, group hugging. Come on, everybody get in there. Come on. Magic moment เจริญพร Yeah, it's a video. It's not a อ่า picture. ครูต้องทำท่าไหนนะคะ อ๋อทำท่านี้แล้วกันครับ อย่างนี้เหรอคะ คือหัวใจที่แก้ม มันไม่เหมือนคุณเป็นคางคูมเหรอคะ มันเป็นแก้มป่องครับแก้มป่องน่ารักแก้มป่อง อ๋อ Good. It's cute. ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ เราจะไม่มีทางลืมโมเมนต์ของวันนี้เลย ไม่มีทางลืมหรอกจากไปแค่ปีเดียวเอง Or are they sophomores? So she's gonna be away for junior year and then come back for senior year? I like do not know these guys' ages. I know obviously that, you know, Luna and ต่อไปนี้เรา Mawin ต้องตั้งใจอ่านหนังสื and อเตรียมสอบแล้วแหละ แต่ปกติซันก็ตั้งใจอยู่แล้วนะ ก็ต้องตั้งใจ Alpha มาก or ขนาด older นี้ไง อยากได้กำลังใจจากองศาจังเลยอ่ะ ซันเก่งอยู่แล้ว ซันทำได้แน่ อืม เรารู้สึกว่ากำลังใจมันน้อยไปหน่อยอะ they are like เราว่ากำลังใจมันน้อยไปหน่อยอะขอแบบน้อยแต่มากก็ได้ ๆ อืม อืม come on. The most awkward way to kiss her. เราไม่ได้หมายความแบบนั้น อ้าว แล้วซันจะให้เราทำอะไรอ่ะ
เราอยากกินข้าวฝีมือองศา Ah. Can she cook? ให้เราทำอาหารเหรอ ใช่ องศาทำให้เรากินได้ไหม Yeah, I don't think she แต่ can. เราทำอาหาร Yeah. ไม่เป็นนะ The way they look เราก็ so ยิ่งอยาก afraid. กินนะ เรากินอะไรก็ได้ องศาชอบกินอะไรแล้วก็กินตามองศา เชี่ย Have some toast and butter. And a little jam spread on top. จริง อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเชียง All right. ไปจากที่เธอ We're cooking. L'Oreal Paris Okay. ทำไมเหรอคะพ่อ มันแย่มากเลยเหรอคะ มันไม่ได้แย่ลูก Are you lying? แต่ว่าหนูทำอาหารไม่ได้เลยต่างหาก อะไรมันจะขนาดนั้น ผมเคยให้ You เขา eat it. ต้มไข่นะคุณ Let's ต้ม see ไข่ how ไม่ it สุกเนี่ย tastes. มันเป็นเรื่องปกตินะพ่อ ใครๆก็เคยผิดพลาด แต่ว่าองศาเนี่ยเขาต้มไข่ระเบิดเลยอ่ะ ถ้าต้มไม่รอด ลองทอดยังคะพ่อ ทอดนึ่งตุ๋นเจียว สารพัดเมนูเนี่ยลองทำมาหมดแล้วนะ แต่ว่าก็กินไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะ ขนาดลาเต้ไม่กินเลยอะ งั้นลองคิดในแง่ดี เราลองเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนดีไหม Yeah, ต้ม let's. ไข่ยังไม่ง่ายพออีกเหรอ Fair. ก็เริ่มจากอะไรที่มันเบสิกก่อนไง They always make one of them Basic not like- be able to cook in these stories. หุงข้าว มันหุงยังไงอะพี่อัลฟา ง่ายๆ ใช้แค่ข้อเดียว ข้อเดียวอยู่แล้วเหรอ เอลินชิมไหม ให้แม่ชิมดีกว่า เอาจริงเหรอคะแม่ This music. Now her spitting it out into the sink. น้องเจริญ น้องเจริญ คะ น้องตินไปไหนอะ ติงไปขี้จะตามไปดูไหม องศาทำอะไรให้เรากินเหรอ คือข้าวอะ ข้าวผัดเหรอ No, แต่ลอง just เปิด rice. Let's see. Oh, that's a cute little lunch container with the fork and the spoon on top. It's literally just ทำไมมี rice. แต่ข้าวเปล่าอะ Get some soy sauce on it or something, girl. อ๋อ เรื่องนี้เนี่ย พี่ต้นเข้าใจน้ององศานะคะ ยังไงอะคะพี่ต้น อ๋อ ก็กับข้าวเนี่ย มันก็คงจะติดอยู่ที่ฝากล่องแหละค่ะ No, it's not that. กับข้าวก็ไม่มีมีแต่ข้าวสวยนี่แหละ ทำรอดอยู่เมนูเดียว She put her heart and soul into this rice. She really should have given her some, like, I don't know, some แค่ kind นี้ of เราก็ sauce ดี to ใจ put on แล้ว it. จริงเหรอ You ain't had to make the ก็อง sauce. ศาตั้งใจทำให้เราเลยนี่ But, I mean, you know what? White rice tastes really เรามี good. ผงโรยข้าวด้วยนะ Oh, ถ้าจะขนาดนี้ไม่เอาน้ำปลามาด้วยเลยล่ะ เอ้ย เราเอามา องศา น้องเจริญเขาประชด ไม่ใส่อะไรหน่อยเหรอ ไม่อะแค่ข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้ว I would need to put something on it. Me personally. Me personally. มนุษย์พี่ ไม่เอาแค่ข้าวเปล่านะชอบหมูกรอบ ไม่อะ
พี่จะทำผัดผักบุ้งให้กิน งั้นเดี๋ยวหากินเอง เอาอย่างน้องซันเขาบ้างสิ แฟนเขาทำอะไรให้เขาก็กินหมดเลย She อะ did put something on there. Cause like a whole container of plain white rice, that'd be a bit much. So yeah, put something on it. She did her best though. She made that rice work. Okay, she's มอง staying อะไร the คะ night. คุณองศา มันเห็นได้หรอว่าเรากำลังจ้องอยู่อะเพราะว่าตั้งใจอ่านหนังสือ ไม่ต้องเห็นก็รู้สึกได้ เพราะว่ายังไงโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่แล้ว พูดแบบนี้ คิดว่าโลกเป็นของตายเหรอ ไม่ได้เห็นโลกเป็นของตายสักหน่อย เห็นว่าเป็นของคู่กันต่างหาก ฉันพูดแบบนี้ โลกเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนเป็นสีอะไรเหรอ ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนิดๆมันเขินอะ ไม่ทำกันบ้านแล้ว อ้าวซันอ่านหนังสือเถอะเราไม่กวนแล้ว Too late now. ไม่อ่ะ ก็เรา We're เปลี่ยนสี cuddling. อะแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากสีแดงนิดๆเป็นสีแดงเข้มละ ไหนขอดูหน่อย ก็ปกตินี่ แล้ว ถ้าแบบนี้ล่ะ จะเรียกว่าปกติไหม Like I won't say anything. I'll leave it. มันแค่จุดเดียวเองอะพระอาทิตย์อยากได้มากกว่านี้ ต้องมากแค่ไหนอะหึเป็นได้แบบนี้ล่ะ Saw that in the trailer. Thinking about the future? ถ้าเราสองคนห่างกันตั้ง1 ปี พวกเราจะเป็นยังไงกันนะ ไม่ว่าเราจะห่างกันกี่ปีแสง มันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะสุดท้ายแล้วอะเราสองคนก็จะมาโคจรเจอกันเพราะโลก เป็นของคู่กับพระอาทิตย์เหมือนที่ซันพูดไง เนอะแค่ปีเดียวเอง แค่ปีเดียวเอง ซันจะคิดถึงเราไหมนะ นั่นสิ คิดถึงดีไหมอะ จะไม่คิดถึงหรอ That it's suddenly been a question. It's debatable, I guess. จะไม่คิดถึงหรอ คิดดูก่อน จะคิดถึงไหม จะคิดถึงไหม Not tickling. All right. จะคิดถึงไหม
few days later. ป้าหนูไปโรงเรียนก่อนนะ Has she taken the test yet? ซัน Or is this the day of the test? องศา ซันมารับเราเหรอ หรือว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า คือว่าเรา Did she get test results? เราตัดสินใจไปเรียนเลขเมนได้แล้ว เราจะได้ไปเรียนที่อเมริกาแล้วองศา Results of the เรา test? จะเรียนแล้วองศาดีใจไหม ดีใจสิฉันทำได้แล้วนะ องศาจะคิดถึงเราไหม คิดถึงสิ ตื่นเต้นจัง เราไปจัดกระเป๋าเลยดีไหม ต้องเอาเสื้อไปกี่ชุดอะตั้งปีหนึ่งหรือว่าไปช้อปปิ้งเพิ่มดี โอ้ยตื่นเต้นนะ It'll be okay. I'm thinking about that that saying from the 12th Doctor in Doctor Who, where he's like, you know, a hug is just a way to hide your face. Actually, I think the 11th Doctor said it too, but you know. เดี๋ยวหนังสือที่กูยืมไปเอามาคืนนะ พอดีว่ากูลืมอยู่ว่าอยู่บ้านอ่ะเอามาคืนดิไม่มีอะไร น้องตีนน้องเจริญ เป็นอะไรหรือเปล่าน้องตินน้องเจริญ แม่งไม่ฟักตับโมเมนต์เลยอ่ะ ร้าย I was not expecting an เรื่องอะไร F-bomb. กันอะน้องโอเคเปล่า ทุกอย่างแม่งพังไปหรอพี่ I was not expecting an F-bomb. เพราะน้ำมนต์หลวงปู่เสกมึงอ่ะ Did they spill it on the camera? น้ำมนต์หลวงปู่เสกเนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรด้วยคะน้องติน แล้วอะไรที่พังคะ ก็ฮาร์ดดิสก์ที่เก็บฟุตเทจของซันไงพี่ที่พังอ่ะเจริญอ่ะทำฮาร์ดดิสก์ตกใส่น้ำมนต์แล้วมันก็เลยพังอ่ะดิพี่ What? You know, คลิปที่จะ put it in, เอาไว้ซัน right? ดู You เป็นที่ could ระลึกก็ล่มไปด้ disassemble วย it, อ่ะ go to แค่ a 6 data เซสหรือ recovery เปล่าคะ store. ไม่ใช่พี่ It's okay. มันทำฮาร์ดดิสก์ตกใส่ขันน้ำมนต์ โอ้โห แล้วน้องเอาขันน้ำมนต์มาทำอะไรกันอะ หนูก็แค่อยากเสริมสิริมงคลให้กับซัน องศา เอลิน พี่ลูน่า พี่อัลฟา พี่มาวิน พี่ต้น ครูนิดา ครูแบมแบม Could have แล้ว just ก็ said เพื่อนห้อง everyone. 4/6 ที่อยากมาแจมอะค่ะ Could have just said everyone. แหม น้องเจริญนี่จิตใจดีจริงๆแล้วนะคะ พี่ต้นคิดไม่ผิดจริง ๆ ที่เลือกน้องเจริญ เฮ้ย Yeah, เรานี่ just ก็ take it. ตาถึงจริงๆเลยอะ Just น้อยๆหน่อยมึงอะ ให้พี่ลองช่วยกู้ข้อมูลให้ไหมน้องติน Yeah. ลองให้มาวินช่วยดูนะ disassemble it or let it dry out. Yeah, first of all, you should have done that. And then แน่ใจนะ put in some rice ตกใส่ขันน้ำมนต์อะตก for ไป a กี่ few นาทีเนี่ย days. วันหนึ่งค่ะ It was in there for a day? Ooh, that might be hard. หนูก็เพิ่งรู้วันนี้ตอนเอาขันมานี่แหละค่ะ น้องนอนแช่น้ำมนต์น่าจะอิ่มบุญแล้วล่ะค่ะ Oof. That might be hard to Yeah. recover. But ได้ไหมอะมึง we can try. ไม่น่าว่ะ พอแล้วไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้อุ้ยพอแล้วไม่เอาอย่าไหว้เราสิเดี๋ยวเราแก่เร็วนะ ตินเจริญ พวกเธอไม่ต้องทำคลิปที่ระลึกอะไรให้เราหรอก Also, you can make Video. videos Get of the you video. guys Nung here and pingin ko send yun, it to her. พวกเรากลัวแกจะลืมเราอ่ะ Just make videos of you time guys long. during the year that May she's lose away that. and send it ใช่ to her. ซันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ Put it ติน online and tag her in them. แต่ยังไงอะพวกเราก็ขอโทษนะ อีกไม่กี่อาทิตย์ก็สอบปลายภาคแล้วอะคงไม่มีเวลาทำคลิปให้ซันแล้วอะเจริญขอโทษนะ คือถ้าจะทำใหม่อะมันก็ทำได้หรอก แต่ถ้าอยากตัดต่อให้มันดีอ่ะมันต้องใช้เวลาดิ แล้วพวกเราสองคนนะ เสียดายดิ เสียดายโมเมนต์ดีๆที่พวกเราถ่ายได้อ่ะ คลิปดีๆมันก็อยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะ ตินเจริญ
ฟังเรานะ เราว่าเราเก็บความทรงจำดีๆ ของเพื่อนทุกๆคนไว้ในนี้ แล้วก็ในนี้หมดแล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีคลิปตัดต่อ มี MV มีภาพสวยๆ หรือว่ารูปถ่าย I อะไร mean, หรอก sure, เพราะว่าคุณค่าของ but มิตรภาพ make sure you แล้วก็ take ความ all รั of ก that ของเรา stuff anyway because เราเก็บมันไว้ there ใน are หัว a ใจ number of things แล้ว that ก็ could ความทรง cause จำของ you เรา to เส not ม be อ able to remember that stuff. เวลาที่เราท้อ เราเหงา เราก็แค่นึกถึง There's a lot of นึกถึง regrets ช่วง that เว I ลา have for ดี not taking more ๆ นึกถึงความสุข pictures and นึก taking ถึงเสียงหัว video เราะ of my grandmother, like พวกเรา my 16 กัน brother. แค่ครั้ง Like เดียว there's นะ just, you know, and I'm never going to be able to now. So definitely, แล้ว if you are ทีนี้พวกเรา able, จะไงต่ออะ take as much of that stuff as you can. ก็ไปเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบไง ใช่ อีกไม่กี่วีคเราก็จะสอบกันแล้วอะพวกเรามีอะไรต้องทำกันอีกเยอะเลย Anything can ก็จริง happen. Just เจ saying. ริญกลัวสอบตกมากเลยอะ งั้นต้องยิ่งรีบไปอ่านเลยนะ ไปกันหมดนี่แหละ ไปกันเลยไหม ได้มาเดี๋ยวเราติวให้ All right, we're fast สอบ approaching อังกฤษก่อนใช่ไหม finals. แน่ใจอยู่ Yeah, some of us are graduating. สงสัยเมื่อคืนนอนผิดท่าแน่เลยอะ ก็บอกแล้วว่าอย่านอนอ่านหนังสือ ก็มันอ่านไม่ทันนี่นาว้ายแซ็งจริงเลย You gonna give her a massage? Yes, she is. That was really cute. ทำไรอ่ะ นวดให้ไง อ๋อยน่ารักจังเลยนวดตรงนี้ที่มันจี๊ดๆอ่ะ นวดเก่งนะเนี่ย ต่อไปนี้ ถ้ามนุษย์พี่อ่านหนังสือไม่ไหว เดี๋ยวจะอ่านออกเสียงให้เอง มนุษย์ถ้าใช้หูฟัง จะจดจำได้ง่ายขึ้น That's cute. ขอบคุณนะ น่ารักที่สุดเลย นี่ มีของจะมาอวดด้วย Oh, now you're getting another hat. เป็นไง หมวกเอเลี่ยนแบบเดียวกันเดะน่ารักไหม น่ารัก แบบเอเลี่ยน แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้า พี่ก็ต้องไปอยู่มหาลัยแล้วนะ น้องอยู่ได้ใช่ไหม This อยู่ song. ได้ ตอนนี้มีเพื่อนแล้ว Yeah, she'll ม be นุษย์พี่ okay. ไม่ต้องเป็นห่วง เราก็คงได้เจอกันน้อยลง แต่ว่าพี่สัญญา ว่าน้องจะคอยเห็นพี่อยู่ตลอด มนุษย์พี่จะเล่นมุกดวงจันทร์ใช่ไหม รู้ทันแล้ว แต่สัญญาได้ไหม สัญ What ญา do อะ you ไร need? สัญญา ว่าจะเป็นเอลินที่มีความสุขกับเพื่อนๆได้ เป็นเอลินที่รู้จักคุณค่าของมิตรภาพ เป็นเอลินที่ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แล้วก็ เป็นเอลินที่น่ารักของพี่แบบนี้ตลอดไป สัญญา พี่ก็สัญญาว่าพี่จะรักเอลินตลอดไป Not the alien sounds. That's like one of the only sound effects that I've enjoyed in this series so far.
เลี่ยนเขินเหรอ เอเลี่ยนตัวนี้ก็เขินเหมือนกัน All right, we're skipping through. ก็สอบเสร็จแล้ว แบบนี้ต้องฉลอง เฮ้ยงั้นไปบุฟเฟ่ชาบูป่ะ ไปดิครับบุฟเฟ่ปิ้งย่างได้ไหม อยากกินเบคอนกรอบ แหมอะไรกันคะน้องๆ ไม่คิดจะชวนพี่ต้นคนดี คนหล่อ คนเท่คนคูลคนนี้เนี่ยไปกินด้วยหรอคะ Just ก็ไปกัน can you ทั้งหม just ดนี่ say แหละค่ะ ถือว่าเรีย I ก want to มา come พี่ along ด้วย too? แหมน้องเจริญเนี่ยก็คงจะคิดถึง ไปตั้งใจสอบเข้ามหาลัยเถอะนะคะพี่ต้น แล้วน้องตินทำได้ไหม He's so much taller ก็ than ได้นะ everybody พี่ else ก็ standing ขอบ here. คุณพี่เลยที่ช่วยติวให้อ่ะ Like, why is it? Curve This เนี่ย is ขนาด the first time that I've นี้เลย really noticed that. แล้วองศากับซันอะเป็นไงบ้าง ทำได้ไหม ได้ค่ะ มึงไม่ต้องไปห่วง2 คนนี้หรอก นี่ คนที่นางห่วงอยู่นี่ Is he not good at ไอ้ studying? ต้นอะมาแค่ได้ทำว่าแต่ปกติหลังสอบเสร็จ มึงต้องไปให้กำลังใจน้องๆไม่ใช่หรอ วันนี้มึงไม่ไปทำหน้าที่พี่ต้นเหรอวะ เออ จริงด้วย ขอโทษนะคะน้องเจริญ เดี๋ยวพี่ต้นเนี่ย ขอตัวไปทำหน้าที่ของพี่ต้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ต้นจะกลับมานะคะ ไปที่ชอบเลยค่ะพี่ต้น ค่ะงั้นพี่ต้นรีบกลับมานะคะ ชอบน้องกันเลยวะ น้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะพี่ต้นมีลูกอมสูตรพิเศษมาให้พวกเราด้วยนับพร้อมกันนะ1 2 3 อุ้ยไอ้ต้น เธอทำอะไรครูแบมแบมอ่ะ ถือซะว่ามันเป็นสะเก็ดความรักอะครับ สะเก็ดความรักเหรอ เธอเจอสะเก็ดครูหน่อยไอ้ต้น No, look at your husband. พอเมื่อถึงเวลาที่ซัน จะต้องห่างไปไกลจริง ยังไงเฮ้ยเอเลี่ยน ๆ เอาตรงๆก็รู้สึกไม่มั่นใจเลยนะ ว่าในอนาคตของพวกเราจะเป็นยังไง It's okay. องศา เดี๋ยวเราไปลาเดียวิวของขวัญก่อนนะ เดี๋ยวเราตามไป ให้เรารอไหม ไม่เป็นไร องศาไปก่อนเลย งั้น เดี๋ยวตามมานะ Are we gonna meet up in our Sañana, special Fatih. swing set? สัญญาเดี๋ยวตามไปนะ แต่สุดท้าย พอคิดมากไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี Yeah. เพราะพอถึงจุดหนึ่ง You just corner yourself เรา emotionally, ก็ girl. ทำได้แค่ ต่างคน You just gotta ต่าง trust ใช้ชีวิต that ของเราไป you can make it through and work on it. Can't let your fears control you. อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามที่เธอ We're in the last part, y'all. Grade 11. Okay. So they were sophomores. So now they're juniors. She's living in the U.S. 7 โมงแล้วนะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอ It must be late night for her. จะปล่อยให้เราดูหูองศาอีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะ It's a video call, girl. โทษทีนะซัน เราเบอร์อะก็คือเราอ่านหนังสือจนนอนดึกไปเลย เดี๋ยวนี้ตั้งใจอ่านหนังสือขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ว่าที่สัตวแพทย์หญิง Ah, veterinarian. She's still doing that? ก็ต้องขยันสิ เดี๋ยวถ้าสอบไม่ได้จะเครียดเอา แล้วนี่ซันเพิ่งกลับบ้านเหรอ เราออกไปซื้อของกับโพสต์มา นี่ก็2 ทุ่มแล้ว Yep. เดี๋ยวเราก็ต้องไปอ่านหนังสือแล้วเหมือนกัน องศาก็ลุกได้แล้ว เตรียมตัวอาบน้ำ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำละ ไปโรงเรียนก็สู้ๆนะ ตั้งใจเรียน อย่ามัวแต่คุยนะ
ซันก็อ่านหนังสือสู้ๆเหมือนกันนะ ฝันดีล่วงหน้านะ เผื่อเรากลับมาไม่ทันบอกฝันดีอะ โอเค ซัน คิดถึงนะ อดทนอีกนิดนะ เราก็คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวจะรีบกลับไปหาเลย ตอนนี้ระยะทางของฉันกับซัน ห่างกันกว่า 14,000 กิโลเมตร เวลาก็ต่างกันถึง 12 ชั่วโมง และถึงชีวิตม .5 ของฉัน จะไม่มีซันเรียนอยู่ด้วย แต่ก็มีสมาชิกใหม่อย่างเอลิน ที่ดันได้มาเรียนห้องเดียวกันกับพวกเรา Alright, in the same class this year. เอลินเข้าใกล้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อย ตั้งใจเรียนนะน้อง รักค่ะ รัก จากพระจันทร์ของน้อง พี่ลูน่าเขียนให้หรอ พี่ลูน่าเขียนให้หรอ Don't be loud. Wow, she really ate it. เอลินกินกระดาษอีกแล้ว That was น่าจะ wild. ๆ แต่ฉันก็ยังชอบที่เอลินไม่เหมือนใครอยู่ดี พวกรุ่นพี่ม .6 ก็เรียนจบ กลายเป็นเด็กมหาลัยกันไปหมดแล้ว ถ้าน้องตีนจะเข้านิเทศอะจริงๆมันก็สามารถยื่น แต่หลายคน อ่ะอันนี้ ก็ชอบแวะมาเยี่ยมที่โรงเรียนอยู่บ่อย นิดมีพี่เตรียมมาไว้นิดหน่อย ๆ ส่วนครูแบมแบมและครูนิดา ก็ยังคงเป็นครูที่น่ารัก ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมฉันเป็นดวงซวยตลอดเลยอะคะเนี่ย ก็ครูอะค่ะประมาท จะปอกมะม่วงไปด้วย ตาก็มัวดูคลิปไปด้วย แต่ฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรอีกอะคะ ก็ถ้าฉันปอกมะม่วงอะฉันก็ต้องโดนมีดบาดมือสิคะ แต่นี่ทำไมฉันโดนค้อนทุบมือคะเนี่ย ก็ครูอะไม่ฟังฉันบอกให้ระวัง ฉันกำลังเอาค้อนอะทุบกระท้อนให้มันนิ่มอยู่ ครูก็เอามือเข้ามาขวางอะ A lot happening. A lot happening during this ใครมา date. ใช้ค้อนทุบกัน เดี๋ยวปาลงพื้นก็โดนเท้าครูอีกอะค่ะ เห็นไหมฉันน่ะนึกถึงครูตลอดนั่นแหละ ถึงจะชอบเถียงกันอยู่บ่อย แล้วจะเข้าห้องยังไงล่ะคะทีเนี้ย ๆ แต่ทั้งคู่ก็รักกันมาก มือข้างนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ โอ้ยก็เปิดให้หน่อยได้ไหมล่ะคะ ไม่เห็นเหมือนตอนใหม่ๆเลยตอนนั้นน่ะทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ ครูนี่เหมือนกระท้อนเหมือนกันนะคะ บางทีอะ ตรงที่หวานใช่ไหมคะ หน้าทุบค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะปอกด้วยมีดสองคมเลยค่ะ It's cute. ขอให้หนูสอบไฟนอล คิดดู ผ่าน แล้ว ทุกวิชา หนูอยากได้เกรดดี ออกไปเข้ามหาลัย สาธุ เฮ้ย พี่ต้นมาทำอะไรคะเนี่ย แต่ก็มีคู่ที่ดูไม่ออกว่ารักกันไหม อย่างคู่ของเจริญและพี่ต้น ขอพรให้พี่กับน้องเจริญเนี่ยอยู่เคียงคู่กันตลอดไปไงจ้า ฮะ ถึงแม้ว่าพี่ต้นเนี่ยจะอยู่ในเฟรนด์โซน บาร์เทอร์โซน พี่ต้นก็โอเคค่ะ ขอแค่ให้พี่ต้นเนี่ยรักน้องเจริญก็พอค่ะ Alright. เพราะความรักของพี่ต้นมันมั่นคงที่จะต้นไทรในวันนี้นะคะ วัดนี้ไม่มีต้นไทรค่ะพี่ต้น ถึงจะไม่มีต้นไทรก็มีต้นคนนี้ที่รักน้องเจริญมาก This platitude. คู่นี้ใช้หลักเหตุและผลไม่ค่อยได้ รวมถึงหลักไสยศาสตร์ด้วย เพราะทั้งคู่ต่างคาดเดาอะไรไม่ได้เลย At least he's getting to know her and her life. ส่วนพี่ลูน่ากับเอลิน ก็ยังรักกันดี มนุษย์พี่ ถามหน่อย ชีวิตมหาลัย กับชีวิตมัธยม แตกต่างกันยังไง ๆ พี่ว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันนะ แค่ว่าเรามีอิสระมากขึ้น เลือกเรียนเองได้ ไม่ต้องเข้าแถวตอนเช้า แล้วก็ไม่ได้เลิกเรียนเวลาเดิม แต่ว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น Yep. แล้วก็ตั้งใจมากขึ้น ฟังดูรับมือยาก น้องกลัวเหรอ นิดหน่อย จริงๆ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ พี่จะทำไงดีอะให้น้องหายกลัว ก็พอมีวิธีอยู่ And what way is that? ยังไงอะ Exactly what we thought it was gonna be.
the way that was just an excuse to kiss. I know what will relieve my anxieties about college. Kissing. All right, ma'am. หายกลัวแล้ว We noticed. ลายนะเนี่ย ถึงพี่รูน่าจะอยู่มหาลัย และเอเลนอยู่แค่มัธยม แต่ความรักก็มาจะทำให้โลกเราเอียงเสมอ เพื่อให้คนสองคนได้ใกล้กัน อะไรเนี่ย She's got 2 aliens there now. Did she always have 2? I feel like she only had 1 previously. ส่วนความรักของฉันก็ยังคงเป็นการเฝ้ารอ ให้ดวงอาทิตย์กลับมาตามสัญญา รอมาจะ1 ปีละ Almost a year. She should be back soon. Not answering? หลับเหรอ Nah, she's probably on her way back. She's probably on the plane. มนุษย์ กินข้าว เอลินได้คุยกับซันบ้างไหมอะ คุยวันก่อนโน้นทำไม แปลกจัง ปกติซันจะโทรปลุกเราตลอดเลยนะ นี่โทรไปก็ไม่รับอะ พวกแกรีบลงไปกินข้าวกันได้แล้ว เปิดเทอมใหม่แล้วนะ เดี๋ยวก็ไปสายแต่วันแรกหรอก Well, that's เป็นที่ม her. .6 กันแล้วนะ All right, พี่ girl. อัลฟาซันไม่รับสายหนูอะ ซันหลับอยู่หรือเปล่า แต่ปกติซันไม่เคยไม่รับนะ องศาอย่าคิดมาก You can give it a little time. It's okay. มานิ่งทุกคน พี่เตรียมน้ำต้มไม้ให้น้องด้วยนะ มนุษย์พี่ เมื่อไหร่จะกลับบ้าน แต่ว่าตอนนี้ ฉันไม่ได้เป็นองศาคนเก่าที่ขี้กลัว ไม่มั่นใจ หรือเป็นคนที่เอาแต่แคร์สายตาคนอื่นอีกต่อไปแล้ว ฉันคือองศาที่เข้มแข็ง องศาที่ได้รับความรักจากพระอาทิตย์ จนตอนนี้ She looked really great in that outfit. ฉันเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น จะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ย เพิ่งมาอยู่กรุงเทพเหรอ เราอะ ใช่ค่ะพี่ กฎของการเรียกวินอะมีอยู่แค่ข้อเดียวนะ ข้ออะไรเหรอคะ Finger up. ข้อ นิ้ว ชี้ล่ะ หุยแท้ข้อเลยอ่ะพี่ จำเอาไว้นะคราวหลังจะได้เรียกถูก ขอบคุณนะคะ ไปเอสตาค่ะ ก็เลยครับ รอแป๊บนึงนะน้อง รถหมด ค่ะ You know who's about to pull up. You need a ride, beautiful?เด็กเอสตาใช่ปะ แล้วการรอคอยของฉัน ก็ได้สิ้นสุดลง ซัน เป็นไงบ้าง คิดถึงเราไหม คิดถึงสิ คิดถึงมากด้วย The tiptoe. เรากลับมาแล้วนะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่า อนาคตของฉันกับซันจะเป็นยังไง เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ Clip ยิน show. ดีที่ได้ Love รู้ it. จักนะองศา แม้ในวันที่มัน
แย่ที่สุด This มันก็ song มัก is จะมี eaten. เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ The string section? แต่ตราบใดที่โลก ยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ ฉันก็จะยังคงเป็นองศา ที่เป็นหน่วยวัดขนาดมุม องศา ที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรราศี องศา ที่เป็นด่างวงกลมบนท้องฟ้า องศาที่รู้ขนาดและอุณหภูมิความร้อนของพระอาทิตย์ได้อย่างดี เราอะไม่อยากให้องศาคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นนะ สิ่งที่ It's a องศาทำ really วัน good นี้อะ sequence. โคตรเท่เลย เพราะโลกของฉัน This music is มันเป็นโค hidden. จรรอบดวงอา It's ทิตย์ very อย่างฝัน grand. It's very epic. โลกที่เอียง 23.5 องศา เราไม่รู้หรอกนะว่าปลายทางจะเป็นยังไงอะแต่องศาช่วยอยู่ข้างๆเราจนกว่าจะเห็นปลายทางได้ไหม องศา ที่ระนาบเอียงรับวงโคจรของซัน และจะเป็นเช่นนั้น ซ้ำไป I kind of want this OST, like for real. ตลอดไป It's so good. That instrumental was really good. Really good. แน่นอนสิ ก็เราได้ครูดีนี่นาแต่พวกใครซ้อนท้ายปะเนี่ย ไม่มี ใครจะมาซ้อนท้ายเรา เราให้ซันซ้อนอยู่คนเดียวตัดดี No helmet or nothing. อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอที่ฉันนั้นเอาแต่พาแต่พาอย่างนี้ This is a really good ending. You know, they stuck the landing. เข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน องศา Oop, there we go. All right, that was the end, the finale of 23.5. They really stuck the landing. I'm just gonna say that again. I really liked that whole sequence. The whole, like, you know, once everything had kind of resolved, at least in the interpersonal level, you know, it was just about, you know, following through and making sure that they moved forward with the lessons that they learned through this experience. And I think that the finale really nailed that feeling. Obviously, we had a number of like time jumps, time skips, a few days, a few weeks, and then, you know, a whole year. But it felt well paced. It didn't feel rushed or anything. So that was good. And I just really like the way that they cut together those sequences of their memories, and then Ongsa talking about how much she had changed and the feelings that she had, you know, kind of through her maturity and, you know, really understanding both herself as well as Sun, you know, and how that helped them to solidify their love rather than breaking it apart. And I just thought that whole sequence was really well done. It was very emotional. Like the music was perfect too. I just think, you know, they put that together. I enjoyed, like, you know, seeing how all the others had changed as well. Obviously, Aileen, who had been going through so much the first half, the first 2/3 of this series, and just was really, you know, isolated and, you know, afraid of putting herself out there and how much she had changed. Like, she doesn't feel like a different person. She just feels like the same person who has grown, who has matured. And I think that's important. Like, I don't think I would like it as much if we got into this epilogue and she just felt like, she had a personality switch.
but rather you can still see, you know, who Aileen is at her core, but just somebody who's now more self-assured, you know. So I like that. I like that a lot. Yeah. Yeah. I mean, you know, when it comes to the series overall, you know, I've been very, obviously you've watched all my reactions if you've made it here, I assume. So you know how I felt, you know, about certain things, and, you know, some stuff worked for me and some stuff didn't, both story-wise as well as production or, you know, things like that. But like overall, in terms of my full experience, you know, I really enjoyed this series. It's very heartwarming. It's very cute. It's very sweet, you know, just really wholesome stuff, which I really liked and I really need it right now. So, because not all of the shows that I'm watching right now are wholesome. Some of them are intense. I only have like a couple of them that have been very wholesome, and it's this one and so far Osun's Love, and that's it. All right. Yeah, no, it was good. I think I'm going to go ahead and cut this one a little short. I've been talking a lot. I talked a lot in the last episode, and I just feel like, you know, I've kind of, you know, I just feel like I've kind of said everything that I wanted to say. I also feel like this episode I didn't pause as much. And it doesn't mean I wasn't enjoying it. It just means that, you know, I feel like this has come to a really good conclusion. And I don't have too much to say in terms of, you know, like pushing back against the story or wanting to dig deep or anything like that. I think that they did a good job of like tying up all of the loose ends and, you know, resolving things really well. You know, I did want to talk about this though. Yeah, you know, when it comes to the different pairings, obviously I talked about the main, you know, 4 characters and their pairings. I like the idea that Cheron had rejected Tun, and it doesn't necessarily mean that Tun coming to visit her doesn't necessarily mean that he's not taking no for an answer. It just means that he acknowledges that she doesn't feel the same way about him, but he wants to stay in her orbit so that, because he enjoys being her friend, and he enjoys, you know, he can like her and he's okay with her not liking him, and it's fine, you know. I like the idea of that. I kind of, you know, obviously I don't think we're gonna get a season 2 of this show or anything, but I would imagine it would be interesting if, you know, that just never changed. He just, you know, she just never is going to be in love with him, and that's fine. That's okay, you know. And maybe he just needs some little time to let go and have that relationship evolve into just friendship again. You know, we'll see. Well, we won't see, but you know what I mean. Obviously the teachers, you have Miss Nita and Miss Bam Bam kind of just moving forward in their relationship. They're still together. Everything is good. They're still bickering. They're still the same people, but you know, they found a way to mesh and to meld together. So, you know, that's still going strong. Lovely. Mawin and Ten is interesting. You know, Ten obviously doesn't have any kind of obligation to like him back, just like Cheron doesn't have an obligation to like Ton back. But I like that idea that he's open to it, he's receptive to it, and that, you know, he wants to move forward, but he recognized that, you know, Mawin needed to focus on his studies. So they're, you know, taking their time with it, you know. So I like the whole idea of that, of, yeah, he liked it. He was receptive to the confession that Mawin, you know, gave him, because it was very sincere. It was very heartfelt. But, you know, it's not the right time for them. And that's okay, you know. Maybe the right time is after Ten graduates next year, you know. And then they can kind of circle back around to it. But they're staying in touch, and that's all they need, you know. So I like that. So I like the way that they, you know, structured the different resolutions to the different romances, is what I mean by all of that. All right, we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think of the whole series, or my reactions, or whatever. I mentioned this in the last episode, but I will be watching some of the behind the scenes videos. I haven't actually taken a look to see, you know, how long they are, how many there are. I'm assuming there's at least probably 1 per episode. So depending on how long they are, I might either do them all in one sitting or break them up into parts. But either way, I will be watching them, and I'll be releasing them on YouTube
probably once a week as well, depending on how I get them split up. I won't push back the release of My Marvelous Dream Is You. So that show is going to replace this show in this slot on Tuesdays. So if you're watching this on YouTube right now, then the next episode you're going to see is the first episode of My Marvelous Dream Is You. If you're on Patreon, I will have already been releasing My Marvelous Dream Is You. And so I'm a number of episodes ahead at this point. I should be about 4 episodes ahead by the time, if you're seeing this on YouTube, then I'm at least 4 episodes ahead on My Marvelous Dream Is You over there. So feel free to jump over there if you're interested in that. I will be releasing the first episode of Blank as well. At least when I'm filming this, I will be releasing it next week. So by the time you're seeing this on YouTube, I will be farther ahead on my Patreon with Blank. I might even be finished with Blank, the series, by the time you're seeing this on YouTube. But I will be releasing the episodes 1 episode per week, as I did with this one. So there'll be some overlap, okay? There'll be some overlap. And then after that, I'm also watching my stand-in over on Patreon. By the time you're seeing this on YouTube, I hope to have started editing that series down into a smaller video that I can put up online on YouTube. But the full length, of course, has already started over on my Patreon. I already mentioned Osan's Love. What else am I watching? I mean, I'm watching a bunch of stuff. I'm releasing a 2nd season of Wheel of Time right now. Moving, I'm several episodes into Moving, so that should be like probably halfway, if not mostly done by the time you're seeing this on YouTube. What else? I started C-dramas. I mean, I didn't start C-dramas. I've been watching C-dramas for a while, but like I started reacting to C-dramas. So I'm uploading Till the End of the Moon right now. So if you're interested in C-dramas, you know, I will be adding C-dramas to my library. I have a list of shows that I've already filmed, and ones that I'm editing, and ones that I'm currently filming over on my Patreon. So if you're interested in that, you can go over there. Any post that I do that's like an update or what am I doing are all open and free for the public, so you don't have to join in order to see what my updates are. The only thing that I put behind the actual tiers are like the actual full-length videos and stuff like that. So, you know, yeah, check it out. All right, we'll go ahead and leave it there, and I will catch you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.